ติดปัญหาว่าพอเราเรียกโปรแกรมขึ้นมา แล้วตรงเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะวิ่งปี๊ดไปถึง 100%โดยที่เครื่องไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือเหมือนกับยังไม่รู้จักกับ SD card ผมไปฟอร์แมตใหม่นะครับ แต่ถ้าเคย SD card ตัวนั้นเคยใช้ได้มันก็จะปกตินะครับ แต่นี่คือผมเก็บข้อมูลไว้ที่หน้า desktop เป็นใช้ค่า default เลยครับ ใช้ค่า default เลยผมกด default นะครับ เสร็จแล้วถ้ามันทำงานมันจะต้องวิ่งกลับเข้ามาหาศูนย์แล้วก็เตรียมที่จะนี่แต่ข้อแนะนำนะครับก่อนที่จะมาพิมพ์งานต้องปล่อยให้มันปล่อยเส้นใยออกก่อนให้มันอุณหภูมิมันได้ไม่งั้นตอนที่มันลงครั้งแรกมันยังไม่ปล่อยเส้นใยแต่มันวิ่งมันจะกลายเป็นวิ่งฟรีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแป๊บเดียวแห้งแล้วถามว่าร้อนไหมอันนี้200 องศาแต่พอมันออกมาแป๊บเดียวมันก็นี่แหละแล้วทีนี้พัดลมทำงานตลอดเวลาแต่ถ้าพิมพ์ ABS พัดลมเราปิดคราวนี้มันก็จะลงมาปุ๊บแล้วก็จะวิ่งเข้ามาจุดเริ่มต้นคือปิดออโต้หรือว่าเราสั่งด้วยโปรแกรมเนี่ยครับช่วงที่มันลงมาเห็นไหมครับช่วงที่มันลงปุ๊บถ้าดูจากตัวนี้ครับงานผมอาจจะสูงนะครับแล้วพอมันลงมาถึงตรงเนี้ยมันควรจะลงมาติดแต่อันนี้มันไม่ติดนะครับถ้าอย่างเงี้ยถามว่าได้ไหมเห็นไหมครับไม่ได้ผมทำยังไงหยุดนะครับอันนี้คือตอนที่มันลงครั้งแรกมันไม่เกาะเพราะอะไรหนึ่งพัดลมเราเป่าแล้วอะไรมาอย่างตัวนั้นผมถึงเอาหลบไปฝั่งโน้นอันนี้คือที่มาปุ๊บอันนี้ผมหยุดนะครับอันนี้เป็นส่วนที่จะเป็นฐานผมก็กดหยุดเลยนะครับอันนี้คือการปล่อยเส้นใยครั้งแรกไม่โอเคนะครับเหมือนกินลมแล้วผมเคลียร์ตัวนี้ออกไม่ได้แต่ถ้าเกิดผมปล่อยมันไปมันก็อาจจะไม่มีปัญหาคราวนี้ถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยติดอยู่เพราะว่าอุณหภูมิผมเซตไว้ที่65 องศาเราใช้เพียงตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปก็ได้แต่ถ้าปล่อยไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะแห้งนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาที่ prepare ใหม่ผมมาเซตค่าใหม่นะครับพอมาได้ผมก็จะปล่อยทิ้งแต่ถ้าเกิดว่าตอนที่มันลงครั้งแรกมันไม่มีปัญหาอย่างพวกชุดโน้ตครั้งแรกไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนมากผมจะถือตัวนี้ไว้พอเห็นมาปุ๊บมันไม่ได้ผมก็จะเขี่ยมันออกคือไม่ใช่ตัดนะครับเขี่ยออกมาเพื่อให้มันวิ่งไปแล้วมันไม่โดนแค่นั้นถ้ามันไม่เกาะที่ผิวตรงนี้1นะครับระยะห่างเกินไป2อุณหภูมิข้างนอกกับอุณหภูมิตรงนี้มันไม่ได้แต่บอกผมอยากเปิดแอร์ผมอยากโน่นนี่นั่นต้องใช้แผ่นตัวนี้ครับมาติดบนกระจกเลยอันนั้นอยู่2น้ำยาเซ็ตผมที่มีอยู่ตามเซเว่นเป็นน้ำใสๆครับก็ฉีดเลยเกาะแน่นส่วนเวลาเอาออกนะครับใช้น้ำธรรมดาล้างออกได้เลยแต่ที่ไม่ใช้ผมก็ไม่ใช้เลยผมก็เอาหลบลมไปเท่านั้นเองนะครับคราวนี้ได้แล้วผมก็ออกมาก็เตรียมที่จะไปพิมพ์ใหม่เช็ดให้มันแล้วก็โอเคอุณหภูมิตอนนี้65มันเพิ่งได้62ยังไม่ทำอย่างตอนที่พิมพ์ ABS นะครับอุณหภูมิอยู่ที่90 95 100อุณหภูมิของหัวฉีดอยู่ที่250นี่คือแตะไม่ได้เลยไม่ได้ครับเคยลืมเหมือนกันแย่มือเข้าไปอุ่นๆแล้วก็เฮ้ยตกใจคราวนี้ระหว่างที่ปิ้นนะครับบางทีถ้ามันเร็วเกินไปนะครับไม่ติดผมอาจจะระวังนิดนึงปึ๊บผมลดลงมา 80-70% รอบแรกที่มันจะยิงลงไปอ่ะมันจะวิ่งช้าๆเพราะเมื่อกี้ลองแล้วมันไปเร็วมันยังไม่แตะมันยังไม่เกาะเลยมันยังไม่ติดเลยคราวนี้ผมลดลงเหลือแค่60สังเกตมันวิ่งช้าๆถ้าตอนนี้ผมให้มันเร็วกว่าก็ได้120ก็ได้แล้วการที่มันวิ่งตัวเนี้ยเราไปสามารถไปเซตในโปรแกรมก่อนก็ได้นะครับสามารถเซตเป็นซีเควนซ์ช่วงแรกเท่านี้ช่วงต่อไปใช่ครับได้เลยใช่ครับเซตเป็นซีเควนซ์ได้เนี่ยมันจะมีผมตั้งหัวไว้ร้อนมันก็จะมีอะไรที่ติดที่ปลายเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับคราวนี้ออกเลยแต่ว่ามันจะมีอะไรติดอยู่ที่ปลายนิดนึง
ถ้าเป็นงานชิ้นเล็กอาจจะมีปัญหา แต่ถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ครับกว่ามันจะวนกลับมาไอ้นี่แห้งแล้วมันก็สะบัดตรงนี้ทิ้งได้ไม่เป็นไรครับปุ๊บเนี่ยก็จะได้จุดเริ่มต้นแต่คราวนี้อันนี้ไม่ต้องสนใจละเพราะมันไม่กลับไปตรงนั้นแล้วก็ไม่มีปัญหา แต่บางทีถ้าหวังดีกับมันมากเกินไปเคลียร์ออกปุ๊บไปทั้งยวงคราวนี้สรุปว่าไอ้นี่มันติดหรือมันห่างดูที่คุณภาพงานนะครับเราพอใจที่ตรงไหนนะครับกรณีคนที่ใช้แล้วหัวตันส่วนมากคือ ABS แล้ว preheat ก็คือ preheat เฉยๆอุณหภูมิ default อยู่ที่220 ABS อย่างผมปริ้นที่250ความร้อนไม่ได้มันไม่ออกแต่ตัวส่งมันพยายามจะส่งพอพยายามจะส่งปุ๊บมันไปไม่ได้มันก็เสียงตึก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 คือไอ้นี่มันยังไม่ละลายอ่ะมันก็มาไม่ได้ถูกไหมครับสุดท้ายก็กลายเป็นหัวตันจริงๆไม่ได้ตันครับจริงๆไม่ได้ตันทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะครับแต่ว่าแม็กอย่างตัวเนี้ยผมยังไม่เคยคอมเพลกับยี่ห้ออื่นแต่มีลูกค้าคอมเพลให้เขาบอกว่ามันดีกว่า อันไหนดีกว่า ตัวนี้ดีกว่าจากงานที่เราปริ้นออกมาจากค่าพารามิเตอร์ที่เขาขอดูถ้าเทียบกันนะครับแต่ว่าของเขายี่ห้ออะไรผมไม่ทราบก็คือเขาก็สั่งซื้อตามเน็ตทั่วไปแต่เราอาจจะพลาดนิดนึงตอนที่ตั้งราคาที่ดูจากเน็ตนะครับเราก็ไม่อยากให้มันสูงมากกว่าเน็ตสักเท่าไหร่แต่พอมารู้อีกทีหนึ่งของเรา1 กิโลของเขาครึ่งกิโล นอก พลาด ใครดู แต่ว่า ถามว่าใครดู ดังนั้นราคาเนี้ย แต่เขากิโล ฮะ กิโล ตอนที่เขียนนะกิโลครับ แต่ตอนที่เข้าไปกดซื้ออ่ะมันคือครึ่งกิโลครับผมครับครับว่าครับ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 ถูกครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับผมลืมก๊อปให้เดี๋ยวผมก๊อปแล้วผมก็ส่งลิงก์ให้ป๋าทาง YouTube ป๋าดู YouTube เป็นใช่ไหมนั่นแหละเดี๋ยวผมส่งลิงก์ YouTube ให้ทางโทรศัพท์นี่แหละครับเป็นลิงก์ป๋ากดดูได้เลยครับผมได้ครับป๋าว่างผมไม่ว่างครับ ไม่ว่างครับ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 ผมครับผมครับผมครับคราวนี้อันนี้รอบแรกนะครับผมลดลงมาที่ 60%เพราะว่ารอบนี้มันสำคัญนะครับจนพอมันไขว้ไปเสร็จปุ๊บผมก็จะเพิ่มขึ้นจนสุดท้ายพอมันเริ่มขึ้นที่งานผมก็จะปรับเป็น 100% เพราะอันนี้ผมไม่ได้เซตในโปรแกรมนะครับถ้าเซตในโปรแกรมมันตั้งได้ว่าชั้นที่เลเยอร์ช้าพอขึ้นงานเร็ว ก็อย่างที่บอกว่าจะทำชั้นล่างให้มันกักเก็บแรงได้หรือไม่ได้ ครับ อยู่ที่ความเร็ว อยู่ที่ซอฟต์แวร์ ความเร็ว ซอฟต์แวร์ด้วยความหนาด้วยประกอบกันครับคือที่ให้ช้าคือให้มันประกอบกันนะครับผมเคยทำงานที่ปรับเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วทำได้ครับแต่ผิวจะเห็นเลยว่ามันต่างกัน แล้วอย่างถ้าเกิดทำเนี่ยเดี๋ยวชั้นล่างอยากให้มันชิ้นไหนเราอยู่การเขียนอะไรเนี่ย เราเขียนแบบได้ ดังนั้นเวลาที่ซอฟต์แวร์มันจะแค่มันบอกว่าเราเขียนชิ้นงานตันก็จริงนะครับยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูอันนี้ผมเขียนแบบด้วยส่วนหนึ่งคือเขียนข้างล่างตรงเนี้ยนะครับหนา 0.4 หนา 1 มิลตัวนี้หนา 1 มิลฐานผมหนา 3 มิลความหนาต่างกันละ ก็คือเขียนที่โปรแกรม ใช่เขียนที่ไฟล์แต่พอตรงเนี้ยผิวนี่มันเป็นผิวเดียวกันหนา 1 มิลเหมือนกันแต่ผมบังคับว่าตรงเนี้ยความหนาแน่นคือ 100%
จะเห็นว่ามันถี่แต่ตรงเนี้ยผมให้มันความหนาแน่นอยู่ที่ 80% ก็คือใส่ค่า infill ที่ 20พอใส่ปุ๊บสังเกตว่าเริ่มเห็นตรงๆผมก็ใส่น้ำได้แต่ใส่ได้เท่านี้นะพอเลยขึ้นมาปุ๊บมันจะซึมออก ตอนที่กำหนดยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูในซอฟต์แวร์ดูเหมือนยากแต่เป็นปัญหาในประเทศไทยเหมือนกันเขาบอกว่าปริ้นแจกันแล้วใส่น้ำไม่ได้ เราใส่ได้ อันนี้มันก็แค่รับกาแฟที่ ใช่ ของ ใช่ แค่ดูเนี่ยนะ เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวขึ้นจอให้ ไม่ร้อนนะตอนนี้จะปวดหัวเอาปวดหัว